ขนมหวานก็ไม่เป็นจะมีอะไรนะมีรสธัญพืชด้วยรสธัญพืชจัดมา2 กล่องแรกกล้วยธัญพืชกล่องที่ 2กล้วยสติกจะเป็นแบบนี้กินไหมกล้วยสติกหวานอยู่อร่อยกล่องมีเยอะมากคือจะไม่หวานมากหวานแบบสุดๆต่อไปนะกล้วยธัญพืชก็จะมีอะไรนะมีอัลมอนด์มีอะไรเขียวๆมีแบบธัญพืชมีงาขาวงาดำเยอะแยะเลยอร่อยดีมีประโยชน์แซ่บหลายถ้าใครอยากลองเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างหรือไม่ก็จะเป็นกล่องข้อความไปตรงที่แปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะคะหรือไม่ก็สั่งผ่านเฟซตอนก็ได้อร่อยเห็นจะขึ้นรีวิวเพิ่งเคยชิมเลยแหละโอเคกรอบๆก็ทำขึ้นมีอมเปรี้ยวนิดนึงของธัญพืชที่ใส่ลงไปกินผักกันกล้วยสติกกินกับนมหรือถ้าใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะคะสั่งใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้หรือจะไปสั่งเองที่ลิงก์ที่แปะไว้นะคะโอเคก็เป็นแค่นี้ลืมนะคะขนมหวานแม่เปย์เป็นเบอร์โทรตามนี้ก็ได้สั่งได้